ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง 2 ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ถ้าทุกท่านฟังคลิปนี้จบแล้วชีวิตไม่ดีขึ้น ผมจะปิดช่องนี้เลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นพี่มันโหดไป อ๋อโหดไป คุณออนคะเดี๋ยวเราจะไม่มีงานทำนะ อ๋อ งั้นต้องเอาใหม่ ถ้าทุกท่านฟังคลิปนี้จบแล้วชีวิตไม่ดีขึ้น ทำไรเดียในคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของคู่มือการพัฒนาตัวเองที่ใช้ได้ตลอดชีวิตครับ ผมเองก็ได้ทำหนังสืออยู่หลายเล่มหากคุณผู้ฟังฟังมาตั้งแต่ EP แรกๆก็มีเป็นหลักร้อยใช่ไหมครับพาร์ทนี้จึงเป็นโอกาสดีครับที่ผมจะนำคู่มือที่ผมได้ตกผลึกไม้กับคุณผู้ฟังทุกท่าน หากพูดถึงเรื่องของการพัฒนาตัวเองทำไมเราต้องพัฒนาตัวเอง หากคุณเปิดไปในโซเชียลมีเดียหากคุณไปดูในร้านหนังสือคำว่าพัฒนาตัวเองจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราได้ยินกันบ่อยมากๆการพัฒนาตัวเองคือการยกระดับคุณภาพชีวิตความคิดเพื่อทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จครับไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นดังนั้นการพัฒนาตัวเองจึงเป็นสิ่งที่สำคัญหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แน่นอนครับเรารู้ว่าการพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วจะต้องมีขั้นตอนมีวิธีการอย่างไรบ้างเพื่อที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จกับสิ่งนั้นผมได้ทำคู่มือนี้มาให้คุณผู้ฟังครับสามารถเอาไปปรับใช้ได้ผมจะเริ่มตั้งแต่ส่วนที่สำคัญที่สุดที่เป็นรากฐานของชีวิตไปจนถึงส่วนที่สูงที่สุดที่เป็นเรื่องของความสำเร็จครับเรามาดูกันตรงนี้ครับผมจะแบ่งออกมาเป็น2ส่วนที่1คือ internal และส่วนที่2ก็คือ external ครับ2สิ่งนี้คือ2วิถีหลักของชีวิตที่คุณจะต้องดูแลให้ดี internal ในภาษาไทยแปลว่าภายใน external แปลว่าภายนอกสร้างเสาหลักหรือวิถีภายในให้ดีก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยไปภายนอกครับดังนั้นในวิถีที่1เราจะมาดูที่ internal กัน internal ผมจะแบ่งออกมาเป็น2ตัวครับก็คือ health และ wisdom health ก็คือ how you live สุขภาพ wisdom คือสติปัญญาครับเรามาเริ่มที่แก้วใบที่1กัน health กับ wisdom ผมจะแบ่งเป็นภาพที่ให้คุณผู้ฟังเห็นภาพง่ายนะครับเปรียบเสมือนแก้วทุกท่านจะต้องค่อยๆเติมน้ำในแก้วนั้นให้เต็มก่อนแล้วค่อยไปที่แก้วต่อไปแก้วใบแรกครับคือเรื่องของสุขภาพมาจากไหนแล้วทำไมมันถึงสำคัญสุขภาพสำคัญถึงขนาดที่ว่าหากวันนี้คุณมีสุขภาพไม่ดีแทบไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นเลยครับสุขภาพคือภาพสะท้อนรูปแบบการใช้ชีวิตจึงเป็นที่มาของคำว่า health is depends on how you live สุขภาพของคุณขึ้นอยู่กับกิจวัตรและวิถีที่คุณใช้คำถามก็คือผมอยากให้คุณผู้ฟังนะครับทบทวนกับตัวเองก่อนสุขภาพที่คุณมีอยู่ในตอนนี้คุณทำดีที่สุดแล้วหรือยังเป็นสุขภาพที่คุณปรารถนาแล้วหรือยังหลายท่านอาจจะมีปัญหาสุขภาพแต่ในขณะเดียวกันบางท่านก็เป็นคนที่ดูแลสุขภาพไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งผมยินดีด้วยครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าในโลกสมัยใหม่นะครับเราเจอปัญหาเรื่องนี้กันบ่อยขึ้นทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจผมจะให้เฟรมเวิร์กตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ทุกท่านสามารถดูแลสุขภาพของตัวเองได้ซึ่งมันเรียบง่ายมากสิ่งนั้นผมจะเรียกว่า STF Model ครับ STF Model เป็นตัวย่อของแต่ละพฤติกรรมตัว S ตัวแรกครับลองทายดูว่ามันคืออะไร Sleep ครับ Sleep คือการนอนนั่นเองเรื่องของสุขภาพนะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าหากการนอนยังไม่ดีอย่าเพิ่งคิดเรื่องอื่นเพราะการนอนที่ดีคือตัวแปรสำคัญของวิวัฒนาการมนุษย์การนอนคือช่วงเวลาที่สมองร่างกายของเราเกิดการเชื่อมต่อเกิดการเรียนรู้พอๆกับช่วงเวลาตื่นหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำการนอนที่ดีนะครับผมจะเริ่มที่สิ่งนี้ก่อนนอนให้ได้7 ชั่วโมงครึ่งถึง8 ชั่วโมงเป็นขั้นต่ำหากทุกท่านไม่ได้เกิดมาแล้วเป็นซูเปอร์ฮิวแมนที่นอน4 ชั่วโมงแล้วเฟรชหรือสดชื่นเลยผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ตกอยู่ในช่องนั้นเราเป็นมนุษย์ธรรมดาใช่ไหมครับเริ่มที่ชั่วโมงการนอนวางแผนก่อนว่าในแต่ละวันช่วงเวลาไหนคือช่วงเวลาที่คุณจะเข้านอนและช่วงเวลาไหนคือช่วงเวลาที่คุณจะตื่นนอนเริ่มที่ตรงนี้ก่อนครับวางแผนก่อนครับถ้ามีสมุดกับปากกาเขียนออกมาได้เลย2ครับนอนให้เวลาใกล้เคียงกันเพราะบางทีปัญหาเรื่องการนอนไม่ใช่ว่าคุณนอนไม่พอแต่อาจจะเป็นเพราะคุณไปถึงเตียงแล้วคุณนอนไม่หลับแล้วมันก็จะเป็นปัญหาคุณก็จะมีความทุกข์ระทมกับการนอนใช่ไหมครับวิธีแก้ที่ดีที่สุดแล้ว
เข้ากับสภาวะธรรมชาติของมนุษย์มากที่สุดก็คือนอนให้ใกล้เคียงกันครับหากวันนี้คุณผู้ฟังนอน3 ทุ่มวันต่อไปก็ขอให้อย่าห่างกันเกินครึ่งชั่วโมงในวัน2 วันแรกถ้าคุณไม่เคยฝึกเรื่องการนอนเลยมันอาจจะหลับได้ยากครับแต่เชื่อผมนะครับหากผ่านไป2 สัปดาห์3 สัปดาห์คุณจะนอนหลับง่ายขึ้นแล้วเชื่อไหมครับความสุขจากการได้รับการนอนที่มีคุณภาพมันแพงมากครับเพราะคนเกิน 50% บนโลกนี้เจอปัญหาเรื่องนี้นะครับคุณผู้ฟังล่าสุดผมมีโอกาสได้ดูสถิติของทางประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับประเทศจีนครับวัยรุ่นมีปัญหาเรื่องการนอนถึง 21%วัยผู้ใหญ่มีปัญหาเรื่องการนอนถึง30 กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันเยอะมากนะครับพอคุณภาพการนอนไม่ดีคุณภาพด้านอื่นๆของชีวิตมันก็ลดน้อยถอยลงตามไปด้วยกับส่วนที่3ครับก่อนที่ท่านจะนอนงดโทรศัพท์ก่อนครับงดแสงสีฟ้าอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณได้หลุดเข้าไปอยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียงดโทรศัพท์ก่อนและหลังตื่นนอนอย่างน้อยนะครับขออย่างน้อย1 ชั่วโมงเหตุผลจริงๆมันเพราะ1แสงสีฟ้าจะกระตุ้นให้เมลาโทนินของเรามันไม่หลั่งออกมาซึ่งเมลาโทนินก็คือฮอร์โมนที่ทำให้เราง่วงและอีกตัวแปรสำคัญหนึ่งก็คือโทรศัพท์นะครับในทุกวันนี้มันเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลาเปิดเข้าไปคุณก็เจอโซเชียลมีเดียพอคุณดูคุณก็รู้สึกไหลไปตามกระแสโซเชียลมีเดียได้ง่ายมากขึ้นลองเปลี่ยนครับเอาหนังสือไว้ใกล้ตัวก่อนที่ท่านจะนอนเพียงแค่นี้ครับตัว S ของคุณนะครับหรือตัว Sleep ก็จะมีคุณภาพมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วย้ำอีกครั้งนะครับหากวันนี้การนอนของทุกท่านยังทำได้ไม่ดีมากพอไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นครับการพัฒนาตัวเองให้มีประสิทธิภาพต้องค่อยๆทำเป็นขั้นตอนนี่คือการนอนตัวที่2ก็คือตัว T ครับย่อมาจากคำว่า training การออกกำลังกายทำไมการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญผมกล้าบอกเลยว่าการออกกำลังกายคือยาที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะมอบให้กับตัวเองได้การออกกำลังกายนะครับถ้าเป็นคำแนะนำจากผมและเป็นสิ่งที่ผมใช้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือออกกำลังกายตอนเช้าครับเหตุผลมีอยู่2ข้อ1คุณจะไม่มีข้ออ้างว่าคุณไม่มีเวลาเพราะหลังจากที่คุณตื่นนอนคุณจะต้องมีเวลาแน่ๆเราไม่ได้ตื่นนอนมาแล้วก็รีบทำงานเลยใช่ไหมครับกับ2ครับคุณจะได้รับแสงอาทิตย์ในยามเช้าซึ่งการได้รับแสงอาทิตย์จะทำให้คุณสดชื่นครับการออกกำลังกายกับแสงอาทิตย์จะเป็นหมอที่ดีที่สุดในการดำรงรักษาสุขภาพของมนุษย์อย่างแรกเลยก็คือขั้นต่ำนะครับ20 นาทีหลังจากที่คุณได้ตื่นนอนมาออกกำลังกายแค่20 นาทีพอคุณจะวิ่งหรือจะเดินก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับสมรรถภาพของแต่ละท่านนะครับหรือบางท่านก็อาจจะเล่นเวทไปเลยซึ่งมันมีรูปแบบการออกกำลังกายเยอะมากแต่ผมจะมีตัวแปรเดียวนะครับทำให้ง่ายเข้าไว้ครับทำให้การออกกำลังกายนั้นเริ่มได้ง่ายเข้าไว้สมมุติว่าถ้าคุณผู้ฟังต้องการว่ายน้ำในช่วงเช้าจริงๆคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ว่ายน้ำในช่วงเช้าเพราะ1คุณจะต้องเปลี่ยนชุดคุณจะต้องไปที่สระน้ำคุณจะต้องเจอสภาพอากาศที่มันหนาวใช่ไหมครับบางครั้งในช่วงเช้ามันก็ทำได้ยากแต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นการวิ่งคุณแค่มีเสื้อผ้ามีรองเท้าแล้วก็มีพื้นที่วิ่งที่มันสามารถเข้าหาได้ใกล้ๆคุณก็จะเริ่มต้นได้ง่ายมากขึ้นดังนั้นจะมีตัวแปรอยู่เท่านี้เลยครับ1ขั้นต่ำวันละ20 นาทีหากคุณเป็นคนที่ชอบการออกกำลังกายมากบางท่านก็อาจจะออกกำลังกายวันหนึ่งเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงใช่ไหมครับอันนี้ขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตของแต่ละคนกับอีกตัวแปรหนึ่งก็คือหากคุณได้ออกกำลังกายยามเช้าคุณจะได้เจอแสงแดดเพียงเท่านี้ครับตัวทีของคุณก็จะได้รับการเติมเต็มตอนนี้ถ้าเปรียบเป็นแก้วนะครับน้ำในแก้วของสุขภาพก็ค่อยๆใกล้จะเต็มแล้วตัวที่3ก็คือตัว F ครับลองทายดูว่าคือคำว่าอะไรฟู้ดใช่ไหมครับฟู้ดอาหารครับประโยคอันคลาสสิกไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนมันจะยังเป็นจริงเสมอก็คือ you are what you eat คุณจะเป็นไปตามสิ่งที่คุณกินอาหารจะมีตัวแปรสำคัญ2 อย่างคือ1คือสุขภาพและรูปร่างของคุณซึ่งแน่นอนครับมนุษย์เราถูกขับเคลื่อนด้วยเขาเรียกว่าพลังทางเพศหากเรามีหุ่นที่ดีเราจะรู้สึกมั่นใจเราจะรู้สึกกล้าเข้าหาคนได้มากขึ้นกับตัวที่2อาหารมีผลต่อสภาวะทางฮอร์โมนของเราลองสังเกตดูครับคุณผู้ฟังมื้ออาหารไหนที่คุณกินอาหารที่มันไม่ดีต่อสุขภาพเลยเต็มไปด้วยน้ำตาลเต็มไปด้วยไขมันหลังจากนั้นไม่นานคุณจะรู้สึกทุกข์หรือรู้สึกผิดกับมื้ออาหารนั้นๆแต่ในทางตรงกันข้ามหากอาหารมื้อนั้นเป็นอาหารที่มีประโยชน์อาจจะเป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเยอะเป็นอาหารที่มีธัญพืชร่วมไปด้วยคุณจะมีความสุขหลังจากที่ได้รับประทานอาหารนั้นแล้วทีนี้พอคุณมีความสุขครับสิ่งอื่นๆคุณก็จะดึงดูดความสุขหรือพลังงานด้านบวกเข้ามาด้วยดังนั้นอาหารจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
คำถามก็คือถ้าคุณต้องการพัฒนาให้ตัว F หรือฟู้ดของคุณมีประสิทธิภาพต้องทำอะไรบ้างอย่างแรกครับซึ่งผมใช้วิธีนี้มาได้จริงๆเกินเกือบจะ10 ปีแล้วจดบันทึกครับจดบันทึกอาหารที่คุณจะกินในแต่ละวันผมจะให้คุณผู้ฟังเริ่มต้นก่อนว่าผมจะคิดว่าคุณผู้ฟังรู้แล้วว่าใน1 วันคุณต้องการปริมาณอาหารเท่าไหร่เราจะนับเป็นหน่วยแคลอรี่ใช่ไหมครับจดบันทึกในทุกๆวันครับว่ามื้อเช้าคุณกินอะไรมื้อกลางวันคุณกินอะไรและมื้อเย็นคุณกินอะไรแล้วทีนี้ก็ลองมาดูว่านิวทริชั่นหรือโภชนาการที่คุณได้รับอย่างเช่นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันซึ่งเป็นสารอาหารหลักๆนะครับเพียงพอต่อความต้องการหรือไม่แต่เชื่อนะครับถ้าคุณผู้ฟังเริ่มจดมื้ออาหารของตัวเองคุณจะเป็นคนที่ดูแลอาหารการกินอัตโนมัติครับอัตโนมัติเลยเหมือนเรื่องเงินเลยครับถ้าคุณไม่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายมันก็มีแนวโน้มสูงมากที่คุณจะใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายแต่พอคุณทำบัญชีรายรับรายจ่ายคุณจะเริ่มมีความเข้มงวดในการใช้เงินของตัวเองมากขึ้น2ครับจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้ออำนวยในการรับประทานอาหาร ขออนุญาตดื่มน้ำนะครับตอนนี้หลังกล้องมองผมอยู่การจัดสภาพแวดล้อมครับถ้าคุณผู้ฟังต้องการดูแลอาหารแล้วคุณไปเปิดตู้เย็นเปิดออกมาเจอแต่ขนมนมเนยที่มันไม่มีประโยชน์เลยโอกาสที่คุณจะดูแลอาหารดีๆให้ตัวเองมันจะยากมากขึ้นแต่ถ้าคุณเตรียมอาหารที่ดีในตู้เย็นตั้งแต่แรกๆหรือเตรียมสภาพแวดล้อมให้เอื้ออำนวยต่อการรับประทานอาหารที่ดีคุณจะกลายเป็นคนที่ดูแลอาหารการกินโดยอัตโนมัติครับเราให้คุณค่ากับสภาพแวดล้อมรอบตัวน้อยจนเกินไปเราอาจจะพึ่งพาพลังใจเพียงอย่างเดียวแต่จริงๆสภาพแวดล้อมมีผลกว่าที่เราคิดจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้ออำนวยให้ท่านดูแลอาหารครับและอย่างที่3ครับอันนี้เป็นคำแนะนำแล้วบางท่านอาจจะมองเป็นเรื่องที่ยากมากทำอาหารกินเองครับฝึกทำอาหารกินเองเพราะ1คุณสามารถควบคุมปริมาณอาหารของตัวเองได้และ2ครับประหยัดเงินครับประหยัดมากด้วยถ้าคุณทำอาหารกินเองแต่ผมว่าตัวแปรที่สำคัญคือตัวแรกหากคุณทำอาหารกินเองคุณจะเป็นคนที่เข้มงวดเรื่องอาหารของตัวเองซึ่งแน่นอนครับวิธีทั้งหมดที่ผมบอกมาผมใช้มาจนถึงทุกวันนี้ครับในสูตรอาหารมีเพียบครับในโลกออนไลน์โดยเฉพาะเรื่องของการทำอาหารเชิงพัฒนาสุขภาพของตัวเองคุ้มค่ามากครับในการดูแลอาหารเสียเวลาเล็กน้อยในการลงมือทำในการเรียนรู้แต่ผลตอบแทนมันตีมูลค่าไม่ได้เลยครับมันสูงมากนี่คือแก้วใบที่1 Health ครับหากคุณเติมแก้วนี้เต็มแล้วไปที่แก้วต่อไปกันย้ำอีกครั้งหากแก้วนี้ยังไม่เต็มนะครับแก้วที่ชื่อว่าสุขภาพยังไม่เต็มอย่าเพิ่งสนใจแก้วใบอื่นแก้วใบที่2ครับคือสิ่งที่เราเรียกกันว่า wisdom ครับความรู้หรือภูมิปัญญาในชีวิต what you know ความรู้นะครับมันคือประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้มาเป็นสิ่งที่เราได้พบเจอมาในชีวิตแล้วมันก็ได้หล่อหลอมเป็นตัวเรามาจนถึงทุกวันนี้ดังนั้น what you know หรือสิ่งที่คุณรู้จะเป็นสิ่งที่หล่อหลอมแก้วใบที่2คำถามก็คือถ้าคุณต้องการเติมน้ำในแก้วใบนี้ให้เต็มคุณต้องรู้อะไรบ้างผมได้เรียบเรียงออกมาเป็นเฟรมเวิร์กตามนี้ครับ wisdom ตัวที่1 mindset ครับ mindset คืออะไร mindset คือกรอบความคิดคือมุมมองในการมีชีวิตของคนคนหนึ่ง mindset มาจากไหน mindset มาจากประสบการณ์ตั้งแต่ยังเด็กใช่ไหมครับการถูกเลี้ยงดูเรามักจะมีอะไรบางอย่างคล้ายกับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองของเราแล้วก็สิ่งที่เราได้พบเจอมาเมื่อเติบโตขึ้นเราได้เจอการลงมือทำได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆแล้วมันก็หล่อหลอมเป็น mindset ของเรามันจะมี mindset บางประเภทที่สำคัญที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังฝึกครับแล้วน้ำในแก้วของ wisdom มันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมา mindset ตัวแรกครับคือ growth mindset และ grit ครับผมจะเอา2 mindset 2ตัวนี้อยู่ด้วยกัน growth mindset คือกรอบความคิดแบบเติบโตตรงกันข้ามกับ fixed mindset ที่เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันตายตัวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้กับอีกตัวหนึ่งคือ grit แปลว่าความเพียรหรือความทรหดทั้ง2อย่างนี้จะต้องไปควบคู่กันครับเพราะการเติบโตและความเพียรมันจะเกี่ยวข้องกับการมีความคิดที่ดีแล้วก็มีการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ growth mindset เป็นงานวิจัยหนึ่งจากคุณแคโรล ซูซาน เดวิกนะครับซึ่งเป็นงานวิจัยกล้องโลกเขาได้แบ่งออกมาเลยว่าคนที่จะประสบความสำเร็จจะต้องเป็นคนที่มี growth mindset ในที่นี้ก็คือหากคนคนนั้นเจออุปสรรคเขาจะไม่มองว่าอุปสรรคเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้แต่เขาจะมองว่าอุปสรรคนั้นจะมีโอกาสหรือวิธีการบางอย่างซ่อนอยู่และเขาก็จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ mindset เป็นเรื่องของความเชื่อครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเชื่อที่คุณมีต่อตัวเองกับ grit ครับความภาคเพียรในการลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือ
ความอดทนนั่นเองผมจะอธิบายแบบนี้นะครับกริดครับเรามักจะได้ยินกันว่าเวลาจะทำอะไรให้สำเร็จมันต้องทำอย่างสม่ำเสมอต้องมีระเบียบวินัยใช่ไหมครับซึ่งกริดเนี่ยแหละครับจะทำให้คุณได้สิ่งนั้นมากริดหรือ growth mindset ผมจะให้เฟรมเวิร์กในการสร้างกรอบความคิดนี้มาอยู่4ข้อ 1. คุณจะต้องตอบไปได้ว่าชีวิตนี้คุณสนใจในเรื่องอะไรมันเริ่มมีการค้นหาตัวเองแล้วเห็นไหมครับ 2. เมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณสนใจในเรื่องนี้แล้วคุณต้องการพัฒนาให้คุณเชี่ยวชาญในเรื่องนี้มันก็จะมาที่คำว่าฝึกฝนครับ practice คำว่า practice ในที่นี้จะมีอยู่คำหนึ่งซึ่งเป็นคำที่สากลมากคือ deliberate practice คำว่า deliberate practice ครับคือการฝึกฝนแบบประณีตฝึกฝนให้พัฒนาอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าคุณจะอยากเก่งในเรื่องอะไรก็ตามคุณอาจจะไม่ต้องมีเคล็ดลับคุณอาจจะไม่ต้องมีเทคนิคแต่คุณจะต้องมีสิ่งนี้อย่างแน่นอนครับฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอพัฒนาอย่างน้อยวันละ 1% แค่เล็กๆน้อยๆอย่างนี้หากมันทบทวีมากขึ้นไปเรื่อยๆความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่มันก็จะเกิดขึ้นตามมากับตัวที่ 3 การมีเป้าหมายครับมีเป้าหมายว่าคุณฝึกฝนสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรทำไมคุณถึงลงมือทำสิ่งนี้อย่างสม่ำเสมอหากคุณไม่รู้ว่าคุณทำสิ่งเหล่านี้ไปทำไมแน่นอนครับแรงบันดาลใจความปรารถนาที่จะทำให้มันสำเร็จมันก็จะลดน้อยถอยลงได้อย่างง่ายดายกับตัวที่ 4 ความหวังครับไม่น่าเชื่อว่าเรื่องของ grit และ growth mindset จะมีเรื่องของความหวังเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ความหวังในที่นี้คือความหวังที่มองว่าถึงแม้ตอนนี้คุณอาจกำลังเจอปัญหาอยู่แต่คุณเชื่อว่าสักวันหนึ่งสวรรค์ฟ้าดินหรือจักรวาลจะมอบความสำเร็จมาให้คุณมันคือความหวังครับสุดท้ายแล้วเราต้องมีความหวังถ้าเราไม่มีความหวังว่าวันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับสิ่งที่คุณเชื่อมันก็ถูกต้องแล้วนั่นเองนี่คือ mindset แรกที่มันสำคัญมากครับหากคุณผู้ฟังยังไม่รู้ว่าจะพัฒนาความคิดของตัวเองด้านไหนอันนี้จะเป็นคำแนะนำตัวแรก mindset ตัวที่ 2 leadership ครับความเป็นผู้นำทำไมความเป็นผู้นำถึงสำคัญคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับถ้าผมย้อนกลับไปในตอนที่ผมยังเป็นวัยรุ่นได้ผมจะไปชี้หน้าบอกตัวเองว่าฝึกทักษะความเป็นผู้นำตั้งแต่ตอนนี้เสียเดี๋ยวนี้ห้ามรอเรื่องของความเป็นผู้นำไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเพียงอย่างเดียวมันเกี่ยวข้องกับทุกมิติของการเป็นชีวิตการสร้างอิทธิพลด้านบวกต่อคนรอบข้างคือสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการมีชีวิตและสร้างความสำเร็จคุณผู้ฟังครับไม่ว่าคุณผู้ฟังจะมีความสำเร็จเป็นเรื่องอะไรก็ตามหากคุณทำคนเดียวมันจะติดเพดานแต่ถ้าคุณสามารถสร้างอิทธิพลให้ผู้อื่นหรือทำให้ผู้อื่นเข้ามาร่วมมือได้ความสำเร็จของคุณมันจะไม่จำกัดและในฐานะที่เราเป็นสัตว์สังคมเราจะต้องพึ่งพาบางสิ่งบางอย่างจากผู้อื่นอยู่เสมอหากคุณไม่มีทักษะความเป็นผู้นำคุณอาจจะต้องอยู่บนโลกนี้อย่างเดียวดายนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงนำ leadership มาเป็น mindset ตัวที่ 2คำถามก็คือสมมติคุณผู้ฟังรู้แล้วว่าการเป็นผู้นำมันสำคัญแล้วจะสร้างขึ้นมาอย่างไรได้บ้างต่อไปนี้จะเป็นคำแนะนำของผมนะครับอย่างแรกก็คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าความเป็นผู้นำสิ่งที่สำคัญก็คือการสร้างอิทธิพลที่ดีต่อคนรอบข้างครับและสามารถใช้อิทธิพลนั้นบรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิผลผมก็จะมีคำหนึ่งที่เขาบอกว่าการนำคนอื่นได้คุณอาจจะคิดภาพว่าคุณจะต้องนำผู้อื่นคุณจะต้องส่งแรงบันดาลใจให้กับตัวเองได้แต่คนแรกที่คุณจะต้องนำให้ได้ก่อนคือใครครับผมเชื่อว่าทุกท่านตอบได้ครับตัวเราเองจริงไหมครับมันมีคำว่า self aware leader มานั่นเองการนำตัวเองในที่นี้คุณจะต้อง 1. empathy ครับเข้าใจตัวเองและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นพร้อมที่จะเป็นผู้ให้บางสิ่งบางอย่างกับผู้คนคุณมี empathy คุณเข้าใจตัวเองคุณมีความเข้าอกเข้าใจตัวเองส่วนหนึ่งแล้วหลังจากนั้นคุณจะเริ่มเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นตามไปด้วย 2. มีแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและผู้อื่นเพราะคุณมีอิทธิพลตลอดเวลาหากคุณเป็นคนที่เคารพตัวเองมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตทุกท่านเชื่อไหมครับว่าเจ้าแรงบันดาลใจนั้นจะถูกส่งต่อไปให้กับคนรอบข้างด้วยถ้าไม่เชื่อนะครับลองพาตัวเองไปอยู่คนที่มีเป้าหมายชีวิตพาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆคนเหล่านั้นครับแล้วคุณจะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกหรือพลังงานที่ดีบางอย่างคุณจะอยากพัฒนาตัวเองตามไปด้วยนี่แหละครับคือแฟกเตอร์หรือฟังก์ชันของสัตว์สังคมอย่างที่3ครับการจะเป็นผู้นำที่ดีตัวอย่างที่เห็นย่อมเด่นกว่าคำสอนสิ่งที่คุณทำจะเป็นสิ่งที่สะท้อนตัวตนของคุณมากกว่าถ้อยคำทุกคำที่คุณพูดออกมาการเป็นตัวอย่างที่ดีการมีรูปแบบการใช้ชีวิตที่ผู้อื่นสามารถเอามาเป็นตัวอย่างได้สิ่งนั้นจะทำให้คุณมีความเป็นผู้นำโดยไม่ต้องพึ่งฐานะหรือตำแหน่งแต่อย่างใด 4. ครับมีทัศนคติที่มองเห็นโอกาสและมีเป้าหมาย
หากคุณเป็นคนที่มองเห็นแต่ปัญหาแล้วพร่ำบ่นผู้อื่นแน่นอนครับความเป็นผู้นำก็จะไม่ถูกสร้างขึ้นแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณเจอปัญหาแล้วมองว่ามันจะมีโอกาสอะไรซ่อนอยู่บ้างเราพอจะทำอะไรบ้างเพื่อให้เป้าหมายเป็นจริงจากปัญหานี้คุณผู้ฟังใช่ไหมครับเพียงแค่กรอบความคิดนั้นก็ทำให้คนรอบข้างมองว่าคุณมีความเป็นผู้นำขึ้นมาในทันทีทันใดมันมหัศจรรย์มากครับเรื่องของความเป็นผู้นำมันขึ้นตรงต่อความรู้สึกที่ผู้อื่นมีกับคุณเป็นหลักและข้อที่5ครับข้อนี้สำคัญมาก majority หรือวุฒิภาวะที่อยู่เหนืออารมณ์ด้านลบเมื่อวันหนึ่งคุณเติบโตขึ้นคุณจะโกรธง่ายคุณจะเริ่มมีตำแหน่งคุณจะเริ่มมีฐานะและคุณจะเริ่มมีสิ่งที่เรียกว่าอีโก้ติดตามมาด้วยคนที่มีความเป็นผู้นำสูงจะเข้าใจในสิ่งนี้เป็นอย่างดีคนที่มีความเป็นผู้นำสูงไม่ใช่ว่าเขาไม่มีอีโก้แต่เขารู้ว่าหากเขาปล่อยให้อีโก้เข้ามาครอบงำจิตใจของตัวเองหลังจากนั้นความสำเร็จที่เขาสร้างมาทั้งหมดมันจะหายไปในพริบตาการมีวุฒิภาวะเหนืออารมณ์ด้านลบจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องฝึกฝนอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าอดทนนั่นเองชะลอความต้องการให้เป็นบางครั้งเมื่อคุณโกรธก็ใช่ว่าคุณจะต้องแสดงความรู้สึกของตัวเองออกไปในเวลานั้นเก็บไว้ก่อนก็ได้แล้วปล่อยให้ความรู้สึกนั้นมันจางหายไปผมจะมีกฎข้อหนึ่งครับในการรักษาวุฒิภาวะความเป็นผู้นำของตัวเองซึ่งส่วนใหญ่มันจะได้ผลเวลาที่โกรธเวลาที่ไม่พอใจหรือรู้สึกอารมณ์ไม่นิ่งนะครับผมจะปล่อยให้เวลาผ่านไปก่อน24 ชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นค่อยมาแก้ปัญหาค่อยมาคุยกับคนในทีมแล้วคุณผู้ฟังใช่ไหมครับว่าไอ้นิสัยนี่ครับไอ้การไม่ทำอะไรมันเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากมันจะมีบางครั้งที่ผมปล่อยให้ตัวเองเผลอตอบสนองรวดเร็วเกินไปไม่ปล่อยให้ตัวเองได้กลับไปตัดสินใจได้กลับไปทบทวนส่วนใหญ่ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือไม่ดีครับผลลัพธ์ออกมาแย่มากเลยอันนี้จะเป็นทริคในการควบคุมวุฒิภาวะของตัวเองหากโกรธหรือไม่พอใจอะไรหยุดแล้วคิดปล่อยให้เวลาผ่านไปสักพักก่อนครับนี่คือตัวที่2ของ Wisdom นะครับกับตัวที่3ครับตัวนี้จะเป็นตัวที่กำหนดว่าเมื่อคุณประสบความสำเร็จแล้วคุณจะยังยืนอยู่บนจุดของความสำเร็จนั้นได้หรือไม่สิ่งนั้นคือ humility ครับความถ่อมตัวสิ่งนี้เป็นอีกปรัชญาหนึ่งที่ผมมักจะพูดคุยกับคนรอบข้างบ่อยรวมไปถึงเตือนตัวเองด้วยความถ่อมตัวคืออะไรความถ่อมตัวคือความสามารถในการยับยั้งพฤติกรรมที่ต้องการอยู่เหนือผู้อื่นครับซึ่งจริงๆผมชอบความหมายในสิ่งนี้มากเมื่อวันหนึ่งครับอีโก้ของคุณจะเติบโตตามประสบการณ์ของคุณทั้งชีวิตคุณจะต้องต่อสู้กับสิ่งนี้เสมอไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีขนาดไหนแต่เชื่อไหมครับเมื่อวันหนึ่งคุณได้รับอำนาจเมื่อวันหนึ่งคุณได้รับชื่อเสียงได้รับบารมีมาคุณจะไม่ได้เป็นคนเดิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณไม่เท่าทันอีโก้ของตัวเองลองนึกภาพถึงผู้นำนะครับที่ครั้งหนึ่งเขาเป็นคนที่ดีต่อคนรอบข้างแต่เมื่อเขาได้รับตำแหน่งเขาเริ่มได้รับบารมีเขาอาจจะเปลี่ยนไปเขาอาจจะเริ่มไม่ฟังคุณเขาอาจจะเริ่มปฏิบัติต่อคนที่อยู่ต่ำกว่าด้วยท่าทีที่ไม่มีไมตรีสักเท่าไหร่อีโก้ครับต้นเหตุคือสิ่งนี้แล้วสิ่งที่จะมาถ่วงดุลอำนาจกับอีโก้ได้ก็คือความถ่อมตัวกับตัวแปรตัวที่4ของ Wisdom ครับก็คือ Philosophy ปรัชญานั่นเองปรัชญาคืออะไรปรัชญาคือคู่มือที่จะทำให้คุณเข้าใจชีวิตคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าทำไมชีวิตมันยากเพราะชีวิตไม่ได้มีคู่มือให้เราอ่านว่าเราจะต้องทำอะไรจะต้องมีชีวิตแบบไหนถึงจะประสบความสำเร็จแต่จริงๆมันไม่มีคู่มือครับแต่มันมีแนวคิดในการใช้ชีวิตซึ่งมันเปรียบเสมือนคู่มือเลยสิ่งนั้นคือปรัชญานี่แหละครับปรัชญาในโลกนี้มีเยอะมากและแต่ละปรัชญาก็สั่งสอนแตกต่างกันไปเราเรียนรู้ปรัชญากันตั้งแต่เด็กๆครับคุณผู้ฟังผ่านอะไรรู้ไหมครับศาสนาครับคำสอนจากศาสนาคือปรัชญาแรกๆที่เราได้เรียนรู้กันมาตั้งแต่เด็กๆดังนั้นมันจึงเป็นภาพสะท้อนที่ว่ามนุษย์ทุกคนจะต้องมีที่ยึดโยงจิตใจของตนอยู่เสมอบางท่านอาจจะเรียกว่าจักรวาลบางท่านจะเรียกว่าธรรมชาติบางท่านอาจจะยึดถือในตัวตนของใครบางคนแต่สิ่งนี้ครับคือภาพสะท้อนที่ว่ามนุษย์จะต้องเรียนรู้ถึงปรัชญาบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ตัวเองมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจดังนั้นผมขอให้คุณผู้ฟังเลือกเรียนรู้ปรัชญาที่คุณชอบอย่างแท้จริงจริงๆในช่อง The Library ครับผมเองก็ได้ทำ The Philosophy ไว้หลายตอนมากหากพูดถึงปรัชญาหลักๆเช่น Stoic เต้าเต๋อจริงบุตดาอิคิไกซิสุจะอยู่ในขอบเขตทำนองนี้ครับหากคุณรู้ปรัชญาเหล่านี้มันจะเปรียบเสมือนคุณมีคู่มือที่จะเข้าใจชีวิตมากขึ้นทั้ง4ตัวนี้ครับจะทำให้แก้วที่ชื่อว่า Wisdom มีน้ำเต็มขึ้นมาผมจะทวนอีกครั้งนะครับ
ในแก้วใบที่2ที่ชื่อว่า Wisdom ตัวแรกที่คุณจะต้องฝึกคือ Mindset Mindset มี Growth Mindset มี Grit ตัวที่2คือ Leadership ภาวะผู้นำตัวที่3ครับ Humility ความถ่อมตัวกับส่วนที่2ก็คือเรื่องของปรัชญาครับเรียนรู้ปรัชญาเพื่อที่จะเข้าใจชีวิตและตัวที่3ตัวนี้จะเป็นตัวแถมให้กับคุณผู้ฟังครับ Learn and Experience เรียนรู้และสั่งสมประสบการณ์อันนี้เป็นตัวที่3นะครับของ Wisdom คำว่าเรียนรู้กับคำว่าประสบการณ์ทำไมผมถึงเอามาอยู่ในคำเดียวกันแล้วทำไมมันถึงสำคัญจนขนาดที่ว่าจะมาเติมน้ำในแก้วของ Wisdom ให้เต็มคำว่า learn คือการเรียนรู้คำว่า experience คือประสบการณ์ในตอนเด็กๆนะครับเราเรียนรู้วิชาเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆมามากมายแต่หลายท่านแทบจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพอจะต้องเข้ามาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเหมือนคุณจะต้องมาเรียนรู้ใหม่เลยคุณจะต้องมาเก็บเลเวลต้องมาเก็บประสบการณ์ใหม่ทั้งที่ความเป็นจริงคุณก็ได้เรียนรู้อะไรมาตั้งเยอะตั้งแต่เด็กๆถามว่าสิ่งที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆมันไม่สำคัญหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่สักทีเดียวเพียงแต่ว่าหากคุณยังไม่มีประสบการณ์ในการลงมือทำเรื่องที่คุณเห็นว่ามันสำคัญความรู้ที่ว่านั้นก็จะไม่ถูกขัดเกลาให้เหมาะสมกับปรัชญาชีวิตของคุณเองดังนั้นคำว่าเรียนรู้และคำว่าการเก็บประสบการณ์จะต้องอยู่เคียงคู่กันไปเสมอคุณผู้ฟังครับผมเคยได้ศึกษาคำว่าประสบการณ์จริงๆตอนที่อยู่ในช่วงประถมผมจะเล่าเรื่องราวส่วนตัวหนึ่งให้ฟังนะครับในตอนนั้นผมถูกคุณแม่ครับบังคับให้ไปเล่นดนตรีซึ่งเป็นดนตรีของวงดนตรีจีนโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในตอนนั้นผมอยากจะเล่นเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งซึ่งผมคิดว่าผมเรียนรู้เรื่องดนตรีได้เร็วมากแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณครูให้ผมได้ไปออกงานซึ่งเป็นการแสดงเลยผมทำได้ไม่ดีเลยครับทั้งที่ตอนซ้อมผมก็ทำได้ดีผมก็สงสัยอาจารย์ท่านนั้นผมก็ไปถามตอนซ้อมผมทำได้ดีมากเลยแต่ทำไมเวลาที่ผมไปลงมือทำจริงๆมันไม่เห็นเหมือนตอนที่ผมซ้อมมันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์ท่านนั้นมองหน้าผมครับแล้วก็ตอบกลับมาสั้นๆไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งแต่เราแค่ยังไม่มีประสบการณ์และสำหรับเด็กป .5 คนนั้นนะครับซึ่งตัวตนของผมตอนนั้นยังอยู่ป .5 ไม่เข้าใจครับคำว่าประสบการณ์มันคืออะไรจนเมื่อถึงจุดหนึ่งได้ออกงานบ่อยๆได้ไปเจอสถานการณ์จริงบ่อยๆผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมประสบการณ์ถึงสำคัญผมมีทักษะมีความรู้ที่ได้สั่งสมมาก่อนหน้าแต่พอมีประสบการณ์เข้ามาเสริมเติมแต่งทั้งความรู้และประสบการณ์จะเป็นตัวทบทวีความสำเร็จในการทำสิ่งนั้นๆให้สำเร็จและสิ่งนี้แหละครับจะเป็นอีกปรัชญาหนึ่งที่ผมปรับใช้มาทั้งชีวิตในทุกๆการเรียนรู้สำคัญครับการที่ผมนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องสี่เหลี่ยมๆเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงสำคัญมากแต่ผมจะต้องหาช่วงเวลาที่ได้นำความรู้เหล่านั้นไปใช้เพื่อทำให้มันเกิดเป็นประสบการณ์ที่ผมได้พบเจอเห็นไหมครับคำว่า learn และ experience จะต้องอยู่ด้วยกันใช้เวลาเรียนรู้ให้สม่ำเสมอคุณผู้ฟังจะอ่านหนังสือก็ได้จะฟังพอดแคสต์ก็ได้จะพูดคุยกับคนรอบข้างก็ได้การเรียนรู้ในโลกนี้มีไม่จำกัดครับและขอให้ท่านอย่าได้ยึดติดกับรูปแบบการเรียนรู้ใดเพียงแค่รูปแบบเดียวหากคุณต้องการเข้าใจภาษาคุณก็จะต้องฟังจะต้องฝึกพูดคุณไม่สามารถเรียนภาษาได้ผ่านการอ่านแต่ถ้าคุณต้องการเข้าใจปรัชญาบางทีการอ่านก็จะตอบโจทย์มากกว่ากับอีกตัวหนึ่งครับลงทุนด้านเวลากับประสบการณ์ชีวิตยกตัวอย่างเช่นการที่คุณออกไปเดินทางต่างสถานที่คุณไปสถานที่ใหม่ๆเชื่อเลยครับคุณจะรู้สึกว่ามันได้เติบโตจากช่วงเวลานั้นมันมีบางอย่างที่คุณได้เติบโตผมได้ไปต่างประเทศบ่อยถึงแม้ผมจะเป็นคนไม่ชอบเดินทางแต่ทุกๆครั้งที่เดินทางแล้วกลับมารู้สึกว่าตัวเองมีกรอบความคิดที่กว้างมากขึ้นทั้งที่จริงๆผมก็แค่ไปเที่ยวแต่ผมกลับได้อะไรมากขึ้นการทำงานหรือฝึกฝนทักษะใหม่ๆก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณมีประสบการณ์ท่านอาจจะเล่นดนตรีก็ได้ฝึกทักษะการพูดในที่สาธารณะก็ได้คือถ้าคุณฝึกทักษะ Public Speaking นะครับไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรเดี๋ยวคุณจะได้ใช้แน่ๆพบเจอผู้คนใหม่ๆได้หรือเปล่าไม่ว่าจะเป็น introvert หรือ extrovert ผมเป็น introvert นะครับแต่ผมเองก็ยังจะต้องหาเวลาไปพบเจอผู้คนใหม่ๆบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานที่ที่ไม่มีใครมาปรนนิบัติไม่มีใครมารู้จักคุณจะได้ฝึกฝนการวางตัวด้วยมันเป็นการออกจากกรอบมันเป็นการเก็บประสบการณ์ครับย้ำอีกครั้งนะครับเดินทางฝึกฝนทักษะใหม่ๆพบเจอผู้คนใหม่ๆเท่านั้นเลยครับแล้วเดี๋ยวประสบการณ์ของคุณมันจะเพิ่มขึ้นมาเท่านี้เลยครับแก้วใบที่2ของคุณผู้ฟังก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝึกฝน mindset เรียนรู้ปรัชญาและเรียนรู้พร้อมสั่งสมประสบการณ์อันนี้คือ self pillar ก็คือเสาหลักของตัวเอง internal factor ที
ทีนี้แหละครับผมจะมาส่วนที่2คือ external ครับวิถีภายนอกสิ่งนี้จะเกี่ยวโยงกับผู้อื่นแหละครับจะไม่เป็นสิ่งที่คุณทำตัวคนเดียวแล้ว external มีอะไรบ้างผมจะมาเริ่มที่แก้วใบที่3แก้วใบนั้นมีชื่อว่า people ครับคน who you surrounded with คุณรายล้อมตัวเองด้วยผู้คนแบบไหนในฐานะธรรมชาติของสัตว์สังคมเราเรียนแบบคนรอบข้างอยู่ตลอดเวลาเรียนแบบขนาดไหนคุณผู้ฟังใช่ไหมครับว่าถ้าคุณใช้เวลากับใครมากๆหลังจากนั้นหน้าตาของคุณจะมีความคล้ายคลึงกับเขาสีหน้าของคุณจะคล้ายกับเขารูปแบบการพูดการจาของคุณก็จะคล้ายกับเขาทีนี้ลองคิดดูครับหากเราลายล้อมตัวเองด้วยคนที่ไม่ดีคนที่ทำให้เราเสียแรงบันดาลใจบ่อยๆมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะไม่มีความสุขนั่นเองมันจึงไม่ใช่ประโยคที่เกินจริงแม้แต่น้อยครับตัวตนของคุณในตอนนี้จะเป็นไปตามค่าเฉลี่ยคน5คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนตัวตนของคุณจะขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ดังนั้นเลือกคนที่คุณคบหาให้ดีครับผมจะมีส่วนของการเลือกคนอยู่2แบบ1คือ people คนรอบตัวครับคนกลุ่มนี้จะเป็นเพื่อนของคุณจะเป็น friendship จะเป็นมิตรภาพที่ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับคุณเลยแต่ขอแค่อย่างเดียวเลือกคนกลุ่มนี้ที่คุณคบแล้วสบายใจหากคนกลุ่มนี้ทำให้คุณไม่สบายใจ 1. หลีกเลี่ยง 2. ตัดความสัมพันธ์มีแค่2ทางเลือกนี้หลีกเลี่ยงคืออะไรใช้เวลากับพวกเขาให้น้อยลงได้หรือเปล่าหากใครก็ตามที่ทำให้คุณอยู่ด้วยแล้วไม่สบายใจเชื่อเลยครับมันเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเสมอถ้าคุณจะหลีกเลี่ยงและใช้เวลากับพวกเขาให้น้อยลงเพราะสุดท้ายแล้วคนที่ควรดูแลมากที่สุดคือตัวคุณเองกับตัวแปรตัวที่2นะครับคือ connection เมื่อวันหนึ่งคุณผู้ฟังเริ่มได้ทำงานคุณจะเริ่มได้ยินคำว่า connection บ่อยมากคุณจะเริ่มได้ยินถึงความสัมพันธ์ที่มีความเกี่ยวโยงกับผลประโยชน์มากขึ้น connection คือกลุ่มคนหรือความสัมพันธ์ที่สามารถมีผลประโยชน์ร่วมกันได้คุณจะต้องมี connection ส่วนหนึ่งหากต้องการประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าการมีผลงานจากคุณจะสำคัญอยู่แล้วก็ตามแต่ connection เนี่ยแหละครับจะเป็นตัวผลักดันทำให้คุณมีการมองการไกลมากขึ้นสร้างความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นหลักในการสร้าง connection ของผมจริงๆจะมีอยู่เพียงข้อเดียวครับ think win-win ครับจำได้ไหมครับเรื่องของ connection มันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ในทุกๆครั้งที่คุณจะเข้าหาใครที่มันมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเอาสิ่งนี้ไปด้วยครับ think win-win ครับหากเจรจาหรือต่อรองอะไรก็ตามนึกถึงผลประโยชน์ของเขาและของตัวเราด้วยเท่านั้นเลยครับโลกใบนี้ไม่ได้เป็นสนามรบครับในบางครั้งโลกใบนี้ก็เป็นลานชุมนุมจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นซีโร่ซัมเกมหรือเป็นเกมที่ว่าหากคุณได้สิ่งหนึ่งมาอีกคนก็จะต้องเสียบางอย่างไปมันไม่ได้เป็นแบบนั้น 100% ครับบางครั้งคุณสามารถได้สิ่งหนึ่งมาและอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้สิ่งหนึ่งมาไปด้วยการมีกรอบความคิดแบบนี้จะทำให้คนอยากเข้าหาและร่วมงานกับคุณคิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองและของผู้อื่นร่วมกันบางทีเราสามารถประสบความสำเร็จได้โดยไม่ต้องมีใครสูญเสียอะไรเลยนี่คือตัวแปรตัวที่2ในเรื่องของความสัมพันธ์ครับ connection หากพูดถึงศิลปะการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดในชีวิตนี้ที่ผมได้เรียนมาผมจะพูดถึงหนังสือ How to Win Friends and Influence People ของคุณเดล คาร์เนกีครับหนังสือเล่มนี้ครับเป็นหนังสืออมตะในการสร้างความสัมพันธ์ซึ่งผมจะเอาบทเรียนออกมาเป็น4ข้อนะครับ4ข้อนี้จะทำให้คุณสานสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิผลตัวที่1ใส่ใจผู้อื่นก่อนเสมอให้เกียรติพวกเขาเพราะภายใต้ท้องฟ้าแห่งนี้ครับมนุษย์ทุกคนต้องการสิ่งเดียวกันคือการรู้สึกได้เป็นคนสำคัญเท่านั้นเลยครับและหากมนุษย์ต้องการสิ่งนั้นคุณก็จะต้องให้สิ่งนั้นกับพวกเขาไปก่อนและพวกเขาก็จะให้กลับมาที่คุณความรู้สึกเป็นคนสำคัญคืออะไรคุณผู้ฟังเคยรายล้อมด้วยคนจำนวนมากซึ่งเป็นคนที่คุณรู้จักแต่พอไม่มีใครคุยกับคุณเลยคุณรู้สึกแย่เคยมีโมเมนต์นั้นไหมครับนั่นแหละครับเราทุกคนถูกขับเคลื่อนด้วยการอยากเป็นคนสำคัญมันเป็นแรงขับทางธรรมชาติของสัตว์สังคมดังนั้นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณถึงต้องใส่ใจผู้อื่นก่อนให้เกียรติผู้อื่นและผู้อื่นจะให้เกียรติคุณ2ครับการสื่อสารเพื่อสร้างความสัมพันธ์เราอาจจะนึกถึงการเล่าเรื่องการพูดให้มีประสิทธิภาพแต่จริงๆครับจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คุณสื่อสารเพื่อสร้างความสัมพันธ์คือการฟังครับหากคุณผู้ฟังนึกถึงความสัมพันธ์รอบตัวนะครับจะมีไม่กี่คนที่ฟังคุณพูดแล้วไม่ขัด
แต่ในขณะเดียวกันคุณจะพบเจอคนที่พูดเก่งเล่าเรื่องเก่งมากและเขาก็ไม่เคยฟังอะไรคุณเลยคุณจะพบเจอประเภทที่2ได้ง่ายมากกว่าดังนั้นการที่คุณเป็นผู้ฟังที่ดีจะทำให้คุณแตกต่างจากผู้อื่นคุณจะดูเป็นคนที่มีความจริงใจคุณจะดูเป็นคนที่น่าคบหาโดยที่คุณไม่ต้องโฆษณาตัวเองเลยเพราะคุณฟังเห็นความมหัศจรรย์ของการฟังไหมครับฟังและตั้งคำถามหากคุณตั้งคำถามให้คนได้เล่าเรื่องของตัวเองเขาจะชอบคุณจะมีประโยคนึงครับจากหนังสือเล่มนี้เลยที่เขาบอกว่าลองให้ใครสักคนเล่าเรื่องของเขาให้บ่อยเข้าไว้แล้วเดี๋ยวเขาจะชอบคุณเองเห็นไหมครับเรื่องของคนนะครับมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของตรรกะหรือเหตุผลมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาด้วยการที่คุณรับฟังการที่คุณมีคำถามที่ทำให้เขาได้เล่าเรื่องของตัวเองคุณก็จะต้องเข้าใจก่อนว่าเขาชอบเรื่องอะไรหากคุณถามคำถามเรื่องนี้เขาสบายใจที่จะเล่าหรือไม่มันก็จะต้องเกิดขึ้นจากการฟังอย่างตั้งใจใช่ไหมครับทักษะที่2นี่แหละครับจะทำให้คุณสามารถเข้าหาคนได้อย่างมีประสิทธิผล 3. เรื่องของมารยาทครับทำไมผมต้องพูดถึงเรื่องของมารยาทในแก้วของ People มารยาทคืออะไร มารยาทนะครับคือความคาดหวังที่ไม่ได้ถูกเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรในขณะที่กฎหมายคือความคาดหวังหรือข้อบังคับที่ถูกเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นเรื่องของมารยาทมันจึงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากหากคุณผู้ฟังต้องการทำความรู้จักกับใครที่มีความแตกต่างจากคุณอย่างแรกที่คุณต้องเข้าใจก่อนก็คือมารยาทแบบไหนคือสิ่งที่อีกฝ่ายจะยอมรับหากคุณเป็นคนรับฟังผู้อื่นใส่ใจผู้อื่นแต่คุณทำสิ่งที่มันขัดกับมารยาทโซเชียลแคปิตอลของคุณความเชื่อใจที่เขาจะมีกับคุณมันก็น้อยลงการสานสัมพันธ์มันก็ไม่เกิดประสิทธิผลใช่ไหมครับการรู้จักมารยาทเวลายกตัวอย่างนะครับอย่างบ้านเราคนไทยเวลาเจอทำไงครับไหว้ใช่ไหมครับสำหรับคนไทยบางคนเจอหน้าแล้วไม่ไหว้นี่คือโกรธเลยนะครับแต่ในฝั่งตะวันตกต้องไหว้ไหมครับก็ไม่ต้องไหว้ครับโบกมือก็ได้เห็นไหมครับเรามีความแตกต่างมีการตอบสนองในแต่ละรูปแบบที่มันแตกต่างกันมากศึกษาเรื่องมารยาทของแต่ละวัฒนธรรมแต่ถ้าเป็นของคนไทยนะครับอย่างแรกก็คือการไหว้การไม่ส่งเสียงเอะอะโวยวายการรับประทานอาหารให้เงียบๆอย่าทำให้มันเสียงดังซึ่งมันก็จะมีสิ่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับค่อยๆฝึกฝนค่อยๆวางตัวเวลาอยู่กับคนหมู่มากอย่าพูดเสียงดังรับฟังเขาบ่อยๆมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถซื้อใจคนได้เห็นไหมครับเรื่องของคนมันละเอียดอ่อนมากคำว่ามารยาทจึงเป็นอีกคำหนึ่งที่สำคัญกับตัวที่ 4ครับมีทัศนคติที่เปิดรับครับ positive thinking คุณผู้ฟังคงไม่อยากอยู่กับคนที่เอะอะก็คิดถึงแง่ลบเอาแต่บ่นปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละวันคุณจะรู้สึกหมดไฟมากถ้าคุณอยู่กับคนเหล่านั้นและแน่นอนครับห้ามเป็นคนเหล่านั้นด้วยเช่นกันมีทัศนคติที่เปิดรับเวลาเจอปัญหาอะไรลองมีอารมณ์ขันกับมันบ้างก็ได้บางทีลองเปิดรับฟังผู้อื่นลองเปิดใจเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสสิ่งเหล่านี้จะเป็นเสน่ห์ในตัวคุณครับมันจะสร้างคาริสมาติกในตัวคุณแน่นอนเราอยากเข้าหาคนที่เบิกบานใจใช่ไหมครับอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าเขายิ้มเขาหัวเราะไปกับเราและมันเป็นเรื่องที่ดีมากด้วยมันจะสร้างเสน่ห์ให้กับตัวคุณนี่คือศิลปะในการสร้างความสัมพันธ์ 1. ใส่ใจผู้อื่นก่อนเพราะมนุษย์ทุกคนล้วนต้องการรู้สึกเป็นคนสำคัญ 2. รับฟังและรู้จักถาม 3. ครับเข้าใจมารยาทในแต่ละวัฒนธรรมบางสิ่งที่คุณทำอาจจะไม่ถูกต้องในบางพื้นที่ก็ได้ต้องศึกษาเรื่องนี้ให้ดีและ 4. มีทัศนคติที่เปิดรับครับเพียงเท่านี้เลยครับการเลือกความสัมพันธ์ที่คุณอยู่ด้วยแล้วสบายใจการมีคอนเนคชันและมีศิลปะในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแก้วใบที่ 3 ที่ชื่อว่า People ก็จะได้รับการเติมเต็มครับทีนี้ครับแก้วใบที่ 4สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับแก้วใบนี้แก้วใบที่ 4มีชื่อว่า Work ครับงานนั่นเองเกือบ70ไปจนถึง 80% ของชีวิตเราขึ้นตรงอยู่กับสิ่งนี้เราต้องทำงานไม่ใช่ว่าเราทำไมเราถึงต้องทำงานนะครับผมก็จะตอบได้ว่าจริงๆแล้วเราทำงานเพราะมันเป็นภารกิจของพวกเราเราไม่ควรทำงานเพียงเพราะผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวลองคิดดูนะครับหากวันนี้คุณผู้ฟังไม่มีงานทำเลยแต่คุณยังได้เงินอยู่ตลอดเวลาคุณผู้ฟังใช่ไหมครับคุณจะเบื่อชีวิตนั้นมากคุณจะรู้สึกว่าชีวิตนั้นมันไม่ได้มีคุณค่ามันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยดังนั้นงานมันเป็นภาพสะท้อนที่ว่า what you created for the world มันคือสิ่งที่คุณสร้างสรรค์ให้กับโลกใบนี้เราทุกคนจึงเกิดมาเพื่อทำงานคำถามก็คือหากเปรียบการทำงานเป็นแก้วใบที่ 4นะครับหากจะเติมน้ำในแก้วนี้ให้เต็มคุณต้องรู้อะไรบ้างล่ะอย่างแรกครับเหตุผลในการทำงานนั้นคืออะไร
ผมจะเชื่อมโยงกับหนังสือ Start with Why นะครับสมมุติตอนนี้คุณผู้ฟังมีงานอยู่หรือมีภารกิจบางอย่างที่ต้องการทำให้มันเป็นเลิศในชีวิตของคุณเลย เรามาตั้งคำถามกันก่อน เหตุผลอะไรคุณถึงเลือกงานนั้น และงานที่คุณทำนั้น ผู้คนได้รับอะไรจากงานนั้นบ้าง กับ 3. ทำไมผู้คนจะต้องสนใจสิ่งที่คุณทำ Why นั่นเองครับทำไม 3 คำถามที่ผมถามไปเมื่อกี้ลองเอากลับมาถามกับตัวเองดู แล้วคุณจะเห็นว่าบางทีงานที่คุณทำมันเป็นภาพสะท้อนความปรารถนาบางอย่างภายในของคุณอยู่ แล้วคุณก็จะรักงานที่ทำอันนี้คือเหตุผลในการทำงาน กับตัวที่ 2 ครับผมจะเอาปรัชญาหนึ่งมาใช้เพื่อที่จะเติมเต็มแก้วใบนี้ปรัชญานั้นก็คืออิคิไกครับอิคิไกอิคิไกคือวงกลมทั้ง 4ที่เป็นภาพสะท้อนที่ว่าคุณมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรเป็นปรัชญาของฝั่งอาทิตย์อุทัยครับหากคุณผู้ฟังต้องการหาความหมายในชีวิตผมจะเอาอิคิไกให้คุณผู้ฟังค้นหาเลยผมจะเริ่มให้คุณผู้ฟังค้นหาอิคิไกของตัวเองนะครับดังนั้นครับใครฟังตอนหลับอยู่คิดตามนะครับใครนั่งอยู่สามารถใช้สมุดกับปากกาได้อันแรกนะครับก็คืออะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ดีบางทีเราอาจจะเรียกว่าพรสวรรค์บางทีเราอาจจะเรียกว่าเป็นโชคดีที่ทำสิ่งนี้แล้วรู้สึกทำได้ดีรู้สึกสนุกอะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ดี 2. อะไรคือสิ่งที่คุณหลงไหลอะไรคือสิ่งที่คุณทำได้เป็นวันเป็นคืนโดยไม่ต้องมีใครมาบังคับเลยจริงๆแล้วทุกคนต่างมีอยู่ครับบางท่านอาจจะเป็นการอ่านหนังสือบางท่านอาจจะเป็นการเล่นกีฬาการนอนก็มีนะครับบางทีเราสามารถเอาการนอนมาเป็นอาชีพก็ยังได้นะครับบางท่านก็อาจจะเป็นการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งของใหม่ๆบางท่านอาจจะเป็นการเล่าเรื่องอะไรคือสิ่งที่คุณหลงไหลมันมีอะไรบ้างที่คุณผู้ฟังชอบแอบไปฝึกคนเดียวชอบไปเรียนรู้คนเดียวนั่นแหละครับคือวงกลมของ passion อย่างที่ 3อะไรคือสิ่งที่คุณทำแล้วได้รับผลตอบแทนได้รับเงินได้รับชื่อเสียงได้รับการยอมรับมานั่นเองลองคิดดูครับว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันมีคุณค่ากับผู้อื่นหรือไม่แล้วผู้อื่นพร้อมที่จะจ่ายหรือพร้อมที่จะใช้ความสามารถของคุณเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเขาสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นหรือไม่หาวงกลมวงที่ 3และวงกลมวงที่ 4ครับสิ่งที่คุณทำนั้นโลกต้องการหรือไม่แน่นอนครับมันจะอิงอยู่กับคำถามข้อแรกที่ผมถามทำไมผู้คนจะต้องให้คุณค่ากับสิ่งที่คุณทำด้วยเพราะมันสำคัญมากที่คุณจะต้องตอบให้ได้ว่าสิ่งที่คุณทำงานที่คุณทำงานที่คุณก้มหน้าก้มตาทำอยู่ทุกวันนี้ใช่สิ่งที่โลกต้องการหรือไม่ถ้ามันใช่ยินดีด้วยครับคุณได้เจออิคิไกของตัวเองหากงานนั้นเป็นงานที่คุณทำได้ดีคุณรู้สึกหลงใหลคุณอยากจะฝึกฝนให้เป็นเลิศคุณได้รับผลตอบแทนจากงานนั้นและที่สำคัญผู้คนต่างให้คุณค่ากับงานนั้นนั่นแหละครับอิคิไกสำหรับใครที่ยังไม่เจอค่อยๆหาครับค่อยๆสั่งสมเก็บประสบการณ์แต่ถ้าใครที่เจอแล้วนะครับกอดไว้ให้ดีครับอย่าละทิ้งอิคิไกนั้นมันมีความหมายกับชีวิตของคุณผู้ฟังมากนี่คือการเติมน้ำในแก้วใบที่4ครับรู้เหตุผลในการทำงานและรู้อิคิไกของตัวเองทีนี้แก้วใบที่4ก็เต็มแล้วครับแต่จำได้ไหมครับผมบอกว่าแก้วใบนี้คือแก้วสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดแก้วใบที่5คือ wealth ครับแก้วใบนี้คือความมั่งคั่ง wealth is what you will get ความมั่งคั่งคือสิ่งที่คุณจะได้รับเป็นรางวัลตอบแทนทำไมผมถึงเอาแก้วของความมั่งคั่งแยกออกมาจากทั้ง4แก้วใบนั้นเพราะหากผมจะทำเฟรมเวิร์คให้คุณผู้ฟังนะครับแก้วของสุขภาพหากมันเต็มแล้วลูกศรก็จะชี้ไปที่แก้วของความรู้เมื่อความรู้เต็มแล้วลูกศรก็จะชี้ไปที่แก้วของผู้คนเมื่อแก้วของผู้คนเต็มแล้วลูกศรก็จะชี้ไปที่แก้วของ work หรืองานแต่แก้วของ wealth ครับลูกศรจะชี้เข้าหาแก้วทั้ง4ใบครับเพราะ wealth จะเป็นสิ่งที่คุณดึงดูดเจ้า wealth ตัวนี้แหละครับจะอิงอยู่กับเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดกฎแห่งแรงดึงดูดในที่นี้ผมจะไม่ได้ลงลึกนะครับแต่สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเป็นตัวตนที่คุณมีจะดึงดูดผลลัพธ์บางอย่างเข้ามาในชีวิตเสมอแล้วเจ้า wealth เจ้าความมั่งคั่งเงินชื่อเสียงบารมีตำแหน่งหน้าที่การงานจะเป็นผลตอบแทนที่คุณได้รับระหว่างการเดินทางนี่เป็นเหตุผลครับทำไมว่าแก้ว wealth จึงปลีกวิเวกออกมาเป็นแก้วใบที่5ดังนั้นขอให้จำไว้อย่างเดียวครับ wealth จะถูกแก้วทั้ง4ใบดึงดูดเข้ามาเองคุณมีหน้าที่รักษาระดับน้ำในแก้วทั้ง4ใบนั้นให้เต็มอยู่เสมอทีนี้คุณผู้ฟังก็อาจจะสงสัยหากแก้วทั้ง4ใบที่เป็นแก้วของชีวิตเต็มแล้วคุณจะรักษามันได้อย่างไร
ชีวิตจะไม่ปล่อยให้คุณใช้ง่ายขนาดนั้นครับหากชีวิตเป็นเกมนะครับเกมนี้ไม่เคยง่ายแก้วของคุณในแต่ละช่วงเวลาในประสบการณ์ชีวิตมันจะเขย่าอยู่เสมอขออนุญาตครับน้ำหกครับทีนี้บางช่วงเวลาแก้วของความรู้ของคุณอาจจะหกเพราะคุณไม่ได้เติมความรู้เลยหรือคุณปล่อยให้อัตตาหรืออีโก้ของตัวเองเข้ามาครอบงำเวลาที่ประสบความสำเร็จหรือในบางช่วงเวลาคุณผู้ฟังเจอคนที่ไม่ดีเจอคนที่ท็อกซิกแก้วหรือน้ำในแก้วใบนั้นมันก็อาจจะหกลงไปบ้างบางทีคุณไม่ได้พัฒนาความเชี่ยวชาญในการงานของตัวเองน้ำมันก็หกออกมาดังนั้นครับชีวิตจะไม่ได้ปล่อยให้คุณเล่นง่ายขนาดนั้นคุณมีหน้าที่รักษาระดับน้ำในแก้วทั้ง4ใบเอาไว้ให้ดีครับแล้วหลังจากนั้นพวกเงินทองความมั่งคั่งทรัพย์สินจะเข้ามาหาคุณเองนี่คือคู่มือการพัฒนาตัวเองที่ผมเชื่อว่ามันน่าจะลึกที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาและผมขอมามอบให้คุณผู้ฟังชีวิตมี2 ส่วน internal external ทั้ง internal มีแก้วอยู่2ใบคือ health และ wisdom external มีแก้วอยู่อีก2ใบคือผู้คน work people กับ work นะครับส่วน wealth จะเป็นสิ่งที่ตามมาเท่านี้แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะนำมามอบให้กับทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองหากคุณนำรูปแบบหรือความรู้ในวันนี้ไปใช้ไม่ว่าคุณจะอยากปรารถนาในอะไรในชีวิตก็ตามคุณจะประสบความสำเร็จนี่คือสิ่งที่ผมกล้าเดิมพันครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ครับตัวผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันและหากทุกท่านต้องการเข้าถึงความรู้ที่สนุกแล้วก็ได้รู้ถึงวิถีชีวิตส่วนตัวของผมนะครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามช่อง The Secret Diary ได้ครับหลายท่านไปติดตามแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราพูดคุยสัมภาษณ์กันทีมงานของผมได้ทำการสัมภาษณ์นะครับแล้วก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนวิถีชีวิตกันคุณผู้ฟังบางทีเวลาพัฒนาตัวเองก็อยากได้ความสนุกด้วยใช่ไหมครับ The Secret Diary เนี่ยนะครับจะเป็นตัวตอบโจทย์ในสิ่งนั้นเพราะการเดินทางสำคัญกว่าปลายทางและในขณะเดียวกันสำหรับช่องนี้เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเข้าถึงอิสรภาพและกล้าค้นหาความสำเร็จในชีวิตนั่นคือเหตุผลที่เราได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านขอให้ท่านได้พัฒนาตัวเองจนประสบความสำเร็จครับสวัสดีครับ